สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักและชื่นชอบการปลูกบัวทุกท่านคำถามหนึ่งที่มือใหม่หัดปลูกบัวถามผมเข้ามาเป็นประจำก็คือทำไมปลูกบัวแล้วตายปลูกกี่ครั้งบัวก็ตายเหมือนเดิมคนโบราณว่าไว้นะครับว่าคนจะปลูกต้นไม้ให้งามต้องเป็นคนมือเย็นคนมือเย็นคือคนที่เข้าใจต้นไม้เข้าใจว่าต้นไม้ชนิดที่จะปลูกนั้น ชอบดินชอบแดดชอบน้ำอย่างไรและเลือกดินเลือกที่ปลูกและดูแลรักษาต้นไม้อย่างเหมาะสมกับพันธุ์ไม้ในการปลูกบัวก็เช่นกันผู้ปลูกควรศึกษาหาความรู้ในการปลูกบัวให้เข้าใจก่อนปลูกเพราะการปลูกโดยไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องจะทำให้ต้นไม้นั้นตายได้ จากที่ผมได้พูดคุยและพบเห็นการปลูกบัวมานั้นพอจะสรุปสาเหตุการปลูกบัวแล้วบัวตายได้7สาเหตุที่พบบ่อยๆดังนี้สาเหตุแรกและเป็นสาเหตุที่พบเจอมากที่สุดเลยก็คือการใช้ดินในการปลูกบัวไม่เหมาะสมดินเจ้าปัญหาที่ทำบัวตายมากที่สุดก็คือดินเหนียวถูกสำหรับปลูกบัวนั่นเองนะครับดินเหนียวถุงที่ขายกันตามร้านขายต้นไม้นั้น ไม่ได้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมสำหรับการปลูกบัวเลย โดยมากมักมาจากแหล่งขุดดินเหนียวสำหรับทำเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งต้องการดินที่ละเอียดและเนื้อดินแน่น แต่บัวต้องการดินที่อ่อนนุ่ม มีสภาพเหมือนดินเลนท้องนา ซึ่งหากนำดินเหนียวโถมมาปลูกทั้งเป็นก้อนๆแบบนั้นเลย บัวก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดี หนักสุดก็คือบัวตายไปเลย ดินประเภทต่อมาที่ก่อปัญหาก็คือดินดำถุงปลูกต้นไม้มีหลายท่านนำมาปลูกบัวแต่ดินพวกนี้ไม่เหมาะสมกับการปลูกบัวเลยดินดำจะมีอินทรีย์วัตถุที่ยังไม่ย่อยสลายเนี่ยอยู่มากทำให้น้ำเน่าเสียและการยึดเกาะของดินเนี่ยไม่ดีพอทำให้เมื่อปลูกบัวไปแล้วเนี่ยไหลหรือหน่อบัวก็จะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำดินที่เหมาะสมกับการปลูกบัวก็คือดินท้องนาหรือจะเป็นดินที่ขุดเอารอบๆบ้านก็ได้นะครับ นำดินมาย่อยเป็นก้อนเล็กๆ เก็บเศษวัชพืชเศษอินทรีย์วัตถุออกให้หมด แล้วใช้ปลูกบัวได้เลย หากหาดินไม่ได้จริงๆ จำเป็นจะต้องใช้ดินเหนียวถุง ให้นำดินไปตากแดดจนแห้งสนิทนะครับ แล้วนำดินมาทุบให้แตกเป็นก้อนละเอียดก่อนนำไปปลูกบัว หรือนำดินเหนียวถุงที่ยังมีสภาพอ่อนนุ่มอยู่เนี่ยมานวดกับน้ำจนกระทั่งดินเนี่ยเละเป็นเลนก่อนนำไปปลูกบัว สาเหตุที่2ที่พบบ่อยก็คือการใส่ปุ๋ยเคมีมากเกินไปในการปลูกบัวใหม่นั้นเราจะใส่ปุ๋ยเคมีรองก้นอ่างเพียงไม่เกิน2ช้อนชาก็พอแล้วถ้าใส่มากเกินไปบัวจะมีอาการช็อกปุ๋ยโดยมีการหยุดการเจริญเติบโตขอบใบไหม้ใบเหลืองใบหงิกงอหรือก้านใบยืดยาวขดไปมาอาจจะตายได้ในที่สุดนะครับ สาเหตุที่3การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ยังไม่ได้ย่อยสลาย เช่นปุ๋ยคอกเมื่อปุ๋ยโดนน้ำจะเกิดกระบวนการหมักเกิดขึ้นทำให้เกิดแก๊สและความร้อน ซึ่งหากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่ได้หมักพวกนี้มากเกินไปจะทำให้บัวตายได้เช่นกัน ปุ๋ยอินทรีย์ที่เหมาะสมกับบัวก็อาทิปุ๋ยหมักปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นต้นนะครับ สาเหตุที่4น้ำร้อน ถ้าปลูกบัวในภาชนะขนาดเล็กเกินไปหรือตื้นเกินไปและได้รับแสงแดดจัดเป็นเวลานานน้ำอาจจะร้อนเกินไปสำหรับบัวน้ำที่ร้อนเกินไปสังเกตได้ง่ายๆนะครับโดยการใช้มือเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำที่ผิวน้ำเนี่ยอุณหภูมิอาจจะร้อนมากแต่มันจะไม่มีผลต่อบัวมากนักแต่ถ้าที่ก้นอ่างเนี่ยน้ำควรยังเย็นอยู่ถ้าน้ำที่ก้นอ่างร้อนด้วยนั่นแสดงว่าน้ำร้อนจนเป็นอันตรายกับบัวแล้วครับ บัวที่ปลูกในน้ำร้อนมากเกินไปเนี่ยจะมีใบเหลืองการเจริญเติบโตช้าบางครั้งจะมีใบและดอกกลางบานใต้น้ำการแก้ไขปัญหาน้ำร้อนเนี่ยเราอาจจะพรางแสงแดดให้น้อยลงหรือย้ายที่ปลูกหรืออาจปลูกไม้ลอยน้ำหรือลอยโฟมที่ผิวน้ำแต่ก็ต้องตระหนักว่าบัวเป็นพืชที่ชอบแสงแดดมากหากได้รับแสงแดดน้อยลง จำนวนดอกก็จะลดลงเช่นกัน ฉะนั้นหากน้ำร้อนมากก็ควรเปลี่ยนอ่างให้มีขนาดใหญ่และลึกมากขึ้นจะดีกับบัวมากที่สุดครับ สาเหตุที่5แสงแดดไม่เพียงพอ อีกสาเหตุการตายของบัวก็คือการได้รับแสงแดดน้อยเกินไป
ถ้าปลูกบัวมานานเป็นเดือนแล้วน้ำในอ่างบัวยังใสแจ๋วไม่มีความขุ่นหรือว่ามีสลายขึ้นเลยแล้วก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าได้รับแสงแดดไม่เพียงพอซึ่งนอกจากจะทำให้บัวไม่ยอมออกดอกแล้วบัวบางชนิดโดยเฉพาะบัวหลวงและบัวฝรั่งบางทีก็ตายไปเลยนะครับโดยบัวควรได้รับแสงแดดเต็มๆวันละอย่างน้อย2ชั่วโมงขึ้นไปแต่ถ้าต้องการให้บัวออกดอกบ่อยๆก็ต้องได้รับแสงแดด4-6ชั่วโมงขึ้นไป แต่ก็แล้วแต่ชนิดของบัวนะครับบัวบางชนิดต้องการแสงแดดมากจริงๆบางชนิดเนี่ยก็มีแสงแดดนิดๆหน่อยๆแดดลำไรก็สามารถออกดอกได้เช่นกันสาเหตุที่6สารเคมีสารเคมีหลายชนิดเป็นพิษกับบัวที่พบบ่อยคือยาฆ่าหอยยาฆ่าสาหร่ายซึ่งต้องระมัดระวังการใช้เป็นอย่างมากใช้แล้วให้ถ่ายน้ำทิ้งเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกครั้งระวังอย่าใช้เกินสัดส่วนที่ระบุในฉลากยา ซึ่งการใช้ยาพวกนี้ส่วนมากจะเกินสัดส่วนไปเพราะการคำนวณปริมาตรน้ำผิดพลาดเพราะในอ่างบัวไม่ได้มีแต่น้ำแต่มีดินและมีต้นบัวด้วยทำให้การคำนวณปริมาตรน้ำจากขนาดอ่างบัวเกินความเป็นจริงไปสารเคมีที่ใช้ในการรักษาโรคปลาบางชนิดก็ทำให้บัวตายได้เช่นกันเช่นชลสีบางครั้งเราไม่ได้นำสารเคมีรักษาโรคปลามาใช้แต่ติดมากับน้ำ ในถุงบรรจุปลาที่ซื้อมาจากร้านก็อาจทำให้บัวตายได้นะครับการใช้ยาฆ่าแมลงบางชนิดก็สามารถทำให้บัวเป็นอันตรายได้โดยเฉพาะยาฆ่าแมลงที่มีน้ำมันเป็นส่วนผสมหรือการผสมสารจับใบกับยาฆ่าแมลงก็จะละลายสารเคลือบใบตามธรรมชาติของบัวทำให้บัวใบไหม้สารเคมีบางชนิดก็จะดูดซึมแล้วก็ทำให้บัวตายได้เช่นกัน สารเคมีอีกชนิดที่จะพูดถึงก็คือยาทากันซึมยากันซึมทาอ่างบัวทาสระน้ำบางชนิดโดยเฉพาะที่มีกาวโพลิเมอร์เป็นองค์ประกอบมักมีความเป็นพิษต่อบัวโดยเฉพาะบัวผันและบัวฝรั่งจึงควรเลือกยาทากันซึมที่ฉลากระบุว่าปราศจากสารเคมีมีพิษสารพิษตัวถัดไปคือด่างจากอ่างปูนใหม่อ่างปูนใหม่ควรแช่น้ำก่อนปลูกบัว1-2สัปดาห์ หรือแช่น้ำผสมน้ำส้มสายชู 2-3 วันเพื่อกำจัดด่างก่อนที่จะปลูกบัวอีกปัญหาสารพิษคือเกลือที่ผสมในน้ำมากเกินไปประเทศไทยหลายพื้นที่มีปัญหาน้ำประปาหรือแหล่งน้ำมีเกลือผสมอยู่มากเกินไปหรือที่เรียกว่าน้ำกร่อยถ้านำมาปลูกบัวก็จะตายได้เช่นกันครับ สาเหตุสุดท้ายของการปลูกบัวและบัวตายก็คือการปลูกบัวในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะบัวหลวงจะพักตัวในช่วงฤดูหนาวซึ่งบัวจากเขตอบอุ่นจะมีการพักตัวที่ชัดเจนมากกว่าบัวไทยหรือบัวเขตร้อนหากนำไหลบัวมาปลูกในช่วงฤดูหนาวหรือตั้งแต่ปลายฤดูฝนบัวจะไม่ค่อยเจริญเติบโตหรือเสียภาวะสมดุลในการรักษาการรอดชีวิตไปจนบัวจบชีวิตลงในที่สุด บัวผันบัวยักษ์ออสเตรเลียก็เช่นกันบัวที่ตัดรากมาปลูกใหม่ก็จะกลัวตายบ่อยครั้งเข้าสู่ภาวะลงหัวหรือพักตัวบัวบางต้นก็จะลงหัวได้จริงๆแต่บางต้นก็ตายไปเลยก็มีครับฉะนั้นไม่แนะนำให้ซื้อบัวมาปลูกในช่วงฤดูหนาวถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบยกมาปลูกทั้งกระถางเลยครับถ้ามาเป็นไหลเป็นหน่อเสี่ยงที่จะปลูกแล้วไม่รอดครับสำหรับคลิปนี้ค่อนข้างยาวทีเดียวขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม